โดนเดี๋ยวครับโดนจนได้นะครับผมนี่ครับสภาพหมายตื้อนานเลยใช้ดีด้วยเริ่มเลยครับเนี่ยมิดคอเลยเดี๋ยวขึ้นทางไหนดีดีกว่าโอ้ไม่ได้มานานใหม่นี้น้ำมันแห้งมากนะครับผมน้ำมันแห้งแล้วก็ได้ฝนใหม่นะครับฝนหนักๆเลยเนี่ยเป็นเว้าเป็นอะไรเงี้ยน้ำมันขุ่นมากเลยครับผมครับปลาช่อนอ่างเก็บน้ำนะครับผมอ่างเป็นเว้าพุงพลุยเลยช่อนน้ำใหม่น้ำแห้งแล้วได้ฝนหนักนะครับผมนี่ครับกัดโดด 4.5 เซนนะครับผมสีทองนะครับผมก็เลือกใช้เหยื่อหนักไว้ก่อนนะครับผมหมายแบบนี้เพราะน้ำมันขุ่นก็เลือกใช้เหยื่อสับหนักๆนะครับผมนี่ครับพุงมันโอเคครับผมปรับผลงานนะครับโดด 4.5 เซนนะครับผมใช้งานได้ดีครับหมายธรรมชาติสุดยอดมากครับโดด 4.5 เซนนะครับผม